สวัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุกกี้ไทยเยอรมันนะคะเช้านี้นะคะที่ประเทศเยอรมันมีหมอกหนามากแล้วก็เรามีนัดกับคุณหมอสำหรับวันนี้คือพาลูกชายไปตรวจสุขภาพตามนัดนะที่คลินิกในเมืองไฮเดนเบิร์กนั่นเองนะคะซึ่งเราเนี่ยคือกะเวลาออกจากบ้านให้เร็วกว่าเดิมเพราะว่านัดหมอตอน8 โมงเช้าเราก็เลยออกจากบ้าน7 โมง 15 นาทีนะคะซึ่งบรรยากาศเช้าเนี้ยนอกจากหมอกจะบังตาแล้วสิ่งที่เราเห็นกันสำหรับคนเยอรมันก็คือเหล่านักปั่นจักรยานที่เขาจะปั่นรถจักรยานไปทำงานเนาะซึ่งมันก็จะมีเยอะมากเพราะว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องนั่งรถส่วนตัวนะเขาจะปั่นจักรยานไม่ก็นั่งรถบูธรถประจำทางหรือไม่ก็รถไฟรถรางซึ่งมันมีเยอะมากสำหรับในตัวเมืองไฮเดนเบิร์กนะคะและที่สำคัญนะแม้ว่าอากาศจะไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วกฎฟิสิกส์ก็แพ้กฎจราจรค่ะรถติดในเมืองไฮเดนเบิร์กหนักมากซึ่งทำให้เราไปไม่ทันนัดสำหรับวันนี้สำหรับเรื่องกฎเหล็กของโรงเรียนเนาะในการที่เราถ้าลูกไม่สบายเนาะเขาก็จะมีแอป School Fox นะคะซึ่งการที่เราจะพาลูกไปหาหมอเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องส่งเมสเสจไปให้คุณครูที่โรงเรียนก่อนล่วงหน้าเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราลืมปุ๊บครูเขาจะมีเมสเสจมาหาคุณพ่อคุณแม่ว่าลูกเราทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียนซึ่งมีวันหนึ่งที่คุณแม่ลืมดูว่าเขาต้องเลื่อนเวลาแล้วเราก็ให้ลูกไปช้าคุณครูก็จะมีเมสเสจมาหาคุณแม่ด่วนเลยอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เขาเซฟเด็กถ้าเกิดเด็กไม่ถึงโรงเรียนเนี่ยเราจะรู้แต่ถ้าวันไหนลืมเราก็เลยต้องเขียนไปบอกคุณครูนะซึ่งในเยอรมันเนี่ยกฎอันนี้เขาก็เรียกว่า Schulpflicht หรือหน้าที่ในการไปโรงเรียนเนาะการที่ให้ลูกหยุดโดยที่ไม่มีเหตุผลจำเป็นเนี่ยหรือไม่มีใบรับรองแพทย์นะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงถ้าโดนตรวจสอบขึ้นมาหรือเราโกหกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกปรับจำนวนเงินจากหน่วยรัฐอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ถูกต้องนะคะแต่เรื่องที่น่าประทับใจก็คือระบบของโรงเรียนที่เนี่ยนะพอเด็กขาดเรียนเนี่ยเขาก็จะมีผู้ปกครองที่เราจะสลับกันที่จะเอาการบ้านมาให้เด็กหรืออาจจะเป็นเพื่อนในห้องเอาการบ้านมาให้ใครอยู่บ้านใกล้ใครคนนั้นก็จะเอาการบ้านสลับกันไปก็จะมากดออดหน้าบ้านแล้วก็ให้ลูกเราก็จะได้ทำการบ้านคือระบบมันเหมือนแบบเป็นเพื่อนเป็นบัดดี้กันเนาะแบบนี้ทำให้เด็กไม่พลาดเรื่องการเรียนนี่คือวินัยและการจัดการที่น่ายกย่องสำหรับที่เยอรมันนะคะสำหรับวันนี้เนาะแผนการที่เราวางเอาไว้มันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะซึ่งเราพอไปถึงคลินิกเนี่ยความตั้งใจเดิมก็คือจะพาให้ลูกตรวจเลือดด้วยแต่อย่างที่บอกวันนี้คือมีอาการไข้แล้วก็ไอด้วยวันนี้เราก็เลยไม่สามารถที่จะให้ลูกเจาะเลือดได้นะคะอันนี้จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเกิดเรามีไข้หรือไออย่างเงี้ยผลเลือดมันจะไม่ถูกต้องนะคะเราจึงทำได้เพียงตรวจอาการเบื้องต้นและก็นัดกันใหม่ซึ่งชีวิตในต่างแดนมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะบางวันเราเตรียมตัวมาดีที่สุดแต่ปัจจัยภายนอกอย่างสภาพอากาศจราจรหรือสุขภาพลูกเราเนี่ยก็ทำให้แผนทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลานะคะแล้วเราก็กลับมาพูดถึงสม.เนาะการที่เรามีครอบครัวด้วยกันเนี่ยสามีที่มีความรับผิดชอบเนี่ยคือสมบัติอันล้ำค่านะทุกคนอันนี้บอกเลยคือสมบัติอันล้ำค่าจริงๆก็
ก็อย่างที่บอกเนาะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมากันทั้งพ่อแม่ลูกนะคะอาจจะสงสัยมันว่างนักหรือไงสำหรับครอบครัวเราเนาะทุกครั้งที่พาลูกไปหาหมอหรือเขาจะลางานสามีจะลางานล่วงหน้าเพื่อขับรถให้เราไปด้วยกันจริงๆแม่มันไปไม่ถูกหรอกถ้าไม่ไปนี่จะไปจิกหัว ไม่ใช่แต่จิกไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่อยากมาเนาะอันนี้คือสิ่งที่คนเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะคนเยอรมันที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวการลางานมาดูแลลูกไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นหน้าที่ที่นายจ้างบริษัทเขาก็ให้การยอมรับนะสำหรับใครที่มีครอบครัวหรือถ้ามันลาไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะก็ต้องมีการพูดเพราะบางทีเขาลาได้แต่เขาไม่อยากมามันเป็นภาระนะคะอันนี้ต้องสังเกตให้ดีๆสำหรับสามีที่มีความรับผิดชอบเนี่ยดูง่ายๆเลยเขาจะมีเวลาให้เมียและลูกเสมออันนี้คือคำว่าครอบครัวที่แท้จริงบางทีเราอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างเนาะอาจจะมีการทะเลาะประสาลิ้นกับฟันแต่กฎเหล็กของเราก็คือสำหรับเรานะก็คือเปิดใจคุยทุกเรื่องพูดคุยให้ชัดเจนสิ้นข้อสงสัยเราไม่เก็บความน้อยใจเอาไว้อย่างที่บอกอย่าเอาความน้อยใจหรืองอนขี้งอนหรืออะไรเงี้ยมาใช้ที่นี่ไม่ได้ผล3 วัน3 คืนเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้อยู่12 ปีแล้วเราอยากจะบอกว่าคุยทุกเรื่องไม่งั้นเขาไม่รู้เรื่องอันนี้นะคะซึ่งวันนี้คือคุยแบบนี้แล้วก็ให้เห็นบรรยากาศในเมืองไฮเดนเบิร์กที่เราได้ขับรถไปจะได้เห็นสถานการณ์แล้วก็การอัปเดตล่าสุดการใช้ชีวิตที่นี่เวลาไปหาหมอเนี่ยกะเวลาแล้วบางทีก็ยังไปช้าแล้วก็แผนที่เราวางไว้ก็อาจจะไม่ตรงนะคะคือสุดท้ายเนี้ยเราก็อยากจะฝากถึงสาวๆที่กำลังตัดสินใจจะแต่งงานหรือย้ายมาอยู่ต่างประเทศการตัดสินใจครั้งนี้ต้องมีความรักอยู่ในสมการด้วยเสมอและก็เรื่องเงินก็สำคัญแต่อย่างที่บอกถ้าเรารักกันเนี่ยเงินเราก็ช่วยกันหาได้แต่ถ้าไม่มีความรักเนี่ยอย่างแน่นอนถึงมีเงินมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะอย่าแต่งงานเพื่อเพียงอยากสบายหรือแค่อยากย้ายประเทศเพราะชีวิตจริงอ่ะมันมีความกดดันแล้วก็กฎระเบียบมากมายที่ต้องเผชิญอันนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งถ้าเราไม่มีความรักและความเข้าใจเป็นพื้นฐานเนี่ยนะเราว่าเมื่อเจอวันที่แผนเราผิดหวังอย่างรถติดเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหทะเลาะกันรถติดแผนพังหรือลูกป่วยเราจะท้อตั้งแต่ตรงนี้เลยอันนี้เป็นปัญหาในครอบครัวอาจจะไม่ใหญ่มากอาจจะยังไม่ใช่เรื่องเงินแค่เรื่องเนี้ยก็อาจจะเครียดนั่งรถไปด้วยเนี่ยอยากจะกระโดดลงรถบางครั้งกว่าจะผ่านไปได้นะคะซึ่งความร่วมมือเนี่ยเป็นทีมเดียวกันนะคะที่สำคัญก็คือเราต้องพกความอดทนมาด้วยการที่จะมีชีวิตครอบครัวนะคะแล้วก็ขอบคุณนะที่มาติดตามชีวิตสะใภ้เยอรมันกับเช้านี้ที่มีหมอกหนาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย